สว่านไร้สายนะครับเวลาใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าแบตเตอรี่มันจะหมดอายุโดยเราสังเกตได้ว่าจากการที่เราเอาไปอัดประจุใหม่แล้วเนี่ยนำกลับมาใช้ใหม่มันจะใช้ได้ไม่นานเท่าเดิมสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาซื้อแบตเตอรี่ให้ตรงรุ่นของมันเลยแล้วเอามาใช้ใหม่แต่ปัญหาของผมก็คือว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยมันหาซื้อไม่ได้แล้วสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเปิดก้อนแบตเตอรี่ดูว่าภายในเนี่ยมันใช้แบตเตอรี่รุ่นไหนเรามาเปิดดูกันเลยนะครับของผมเนี่ยเป็นแบตเตอรี่รุ่น16850ขนาด 3.6 โวลต์ 1,500 มิลลิแอมป์สังเกตดูแผงวงจรควบคุมการอัดประจุแบตเตอรี่และการใช้งานก็คงไม่ซับซ้อนมากในการที่เราจะถอดเปลี่ยนมันนะครับแบตเตอรี่ที่ผมสั่งมาเนี่ยมันจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าแรงดันเนี่ยมันจะเป็น 3.7 โวลต์ก็ไม่เป็นไรครับใช้กันได้การเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือขั้วแบตเตอรี่และจุดต่อต่างๆเนี่ยถอดอะไรออกจากตรงไหนต้องต่อเข้าที่เดิมนะครับไม่งั้นหากต่อผิดวงจรพังแน่นอนนะครับการต่อแบตเตอรี่เข้าด้วยกันจะใช้ตะกั่วและน้ำยาบัดกรีเพื่อช่วยในการบัดกรีให้ง่ายขึ้นนะครับโดยมีแผ่นนิกเกิลต่อขั้วแบตเตอรี่เข้าด้วยกันมาดูการประกอบแบตเตอรี่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับถอดอะไรออกจากตรงไหนก็ต่อให้เหมือนกับของเก่าเขานะครับ
โอเคใช้ได้แล้วนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ